สวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ดินด่วนโคราชครับผมวันนี้ก็มาโหลดงานทั่วไปครับงานไม่เยอะครับโหลดงานทั่วไปครับวันนี้
โหลดงานธรรมดาทั่วไปครับ ยังไม่มีงานใหญ่เข้ามาครับอ๋อพรุ่งนี้น่าจะงาน240คิวครับพรุ่งนี้งานใหญ่240ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปอัปโหลดยากครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ